ท่านคะตอนนี้นะคะเรานะคะก็ได้อยู่ที่น้ำตกเขาชะเมาร้อนๆนะคะเรากันนะคะก็กำลังจะเดินขึ้นไปสู่น้ำตกเจ็ดสายใช่ไหมจ๊ะแม่เจ็ดสายนะคะที่รู้เราต้องได้ไปวังมรกตนะคะแบบน้ำสีมันจะสวยนะคะแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าไปนี่นะคะเรานะคะก็กำลังจะเดินลงไปนะคะเราแบบมันจะเป็นทางให้เดินเป็นเขาไปเลยนะคะเราได้อยู่บนสะพานแล้วเรียบร้อยนะคะนี่อย่าลืมไปกดติดตามแก้วเงินล้านนะคะอย่าลืมนะคะป่ะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆกันเนาะนี่นะคะก็จะเป็นป่าเนาะนี่นะคะก็จะเป็นแบบบันไดให้ขึ้นไปเลยนะคะเราก็จะไปเจอข้างหน้าตรงนู้นมันจะตรงนี้นะคะจะเป็นชั้นแรกที่เรามาถึงนะคะเรียกว่าชั้นอะไรนะแม่เฮ้ยแกมันก็สวยอยู่เนาะแต่ว่ามันแบบไม่ค่อยสูงนะคะจะไปชั้นที่2ชั้น3เรื่อยๆมันก็จะสูงมากเลยเนาะน้ำเย็นมากเลยนะคะทุกคนดูนี่น้ำใสมากเลยกางเกงหนูเปียกแล้วอ่ะทุกคนคะน้ำเย็นมากๆเลยนะเมื่อกี้ที่เราไปเจอน้ำตกใช่ไหมที่มันเป็นน้ำตกชั้นแบบเล็กๆนะคะมันไม่ใช่จุดแรกนะคะมันเป็นแบบศูนย์อาหารที่แบบเขาแบบให้ไว้นั่งเล่นเฉยๆนะคะก็จริงๆต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะถึงจะเจอน้ำตกนะคะโอเคเราก็ไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะเจออะไรก่อนนะคะไปเลยค่ะทางชันมากๆเลยนะคะทุกคนแบบมันเป็นหินนะคะนี่นะคะแล้วนะคะก็ข้างๆฝั่งนี้นะคะเป็นน้ำตกนะคะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปเนาะว่ามันจะเป็นแบบยังไงนะคะป้ายที่เขาบอกนะคะจะมีวังหนึ่งนะคะก็เดียวมาฝั่งนี้ก็คือตรงน้ำตกนั่นเองนะก็วังมัดฉาอีก200 เมตรตรงไปนะคะเดี๋ยวเราไปวังหนึ่งก่อนเนาะโอเคไปเลยค่ะมีคำเตือนด้วยนะคะระวังงูเขียวหางไหมไปก่อนละค่ะเดี๋ยวโดนงูเขียวหางไหมนะคะไม่ใช่ปลาอันนี้ที่เลี้ยงปลาตัวใหญ่มากปลาโอ๊ยปลามันกระเด็นน้ำใส่หนูอ่ะนี่ความปลาเยอะมากเลยนะคะส่วนมันเป็นปลาคาร์ฟนะคะนี่นะคะนี่แต่ปลาตัวใหญ่นะคะแล้วคือแบบตรงนู้นเป็นปลาหมดเลยนะคะโอเคนะคะต่อไปนะคะเราก็จะไปวางมัดฉากันนะคะวังมรกตนะคะที่มันเป็นน้ำเขียวๆนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆกันเนาะนี่นะคะจะเป็นข้างล่างที่เราให้ลงไปนะคะนู่นไปกันเลยค่ะไปเลยทุกคนนะคะตอนนี้นะคะเรานะคะก็กำลังจะลงแล้วนะคะเกือบสูงชันมากๆเลยนะคะใครที่มาเล่นก็ค่อยๆระวังกันนะคะเดี๋ยวจะตกหน้าผานะคะแล้วทุกคนก้าวแรกของเราที่นี้นะคะนี่นะคะจะเป็นวังมรกตเนาะคือแบบมันแบบเป็นแบบน้ำเขียวๆนะคะแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้ลึกอะไรมากมายมีปลาด้วยปลาเต็มเลยเดี๋ยววางเนี่ยคือวางลึก